เห็นไกลๆนะครับพันต้นครับตรงนู้นมีนกหูนกใช่ไหมครับตอนนี้พันตีกำลังทำอะไรครับเอาไปพันต้นครับพันต้นกำลังทำอะไรครับพอสมอครับใช้น้ำมันกี่ขวดครับเราเห็นกลุ่มนกตรงนู้นครับเป็นนกอะไรพอจะทราบไหมนกแอ่นมันกำลังทำอะไรอยู่บอกว่าตามหลักถ้าเห็นนกอยู่ตรงไหนแสดงว่ามีปลาจะได้ยินเสียงเป็นปลากระบอกเป็นปลาไงครับประเดิมเป็นคนแรกนะครับหลังจากเปลี่ยนหมายใหม่เดี๋ยวพอปลาเด็ดทิ้งไม้เตะพี่อยู่พอสมควรนะครับเอาละครับยังอยู่ครับยิงครับพี่ต้นทำหน้าที่ด้วยครับพันต้นครับตอนนี้คือเรากำลังเงียบสงบนะครับตอนนี้งัดขึ้นมาแล้วครับไม่ทราบว่าปลาอะไรครับผลงานครับผลงาน3 โลกว่า3 โลกว่า3 โลกว่าครับบวกตะกั่วบวกคันเบ็ด3 โลกว่าครับพันตีเราไม่ตกครับแกะปลาด้วยพันตีแล้วมันต้องเป็นอยู่พันตีครับกำลังหัดเข้าครับตั้งนานเพิ่งหัดเข้านี่แล้วก็มีคู่แข่งอยู่1 ลำนะครับโอ้โหจ่ายลำดูครับดูวิธีการเกี่ยวเรือนะครับเข้าก่อนทีครับค่อยเข้านิ้วตัวเองครับต้องเข้าปัดฟันคมก่อนจริงก็ไม่ใช่มุกนะครับมาแล้วปลาใหญ่เข้านะครับตอนนี้